วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟลักมิกนะคะ EP วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องสำหรับคนที่กำลังมองหาที่นั่งอ่านหนังสือนะคะที่หักเบื่อการนั่งอ่านหนังสือตามมุมเงียบที่บ้านแล้วนะคะหรือแม้แต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยก็ไม่อยากอยู่บ้านน่ะอยากออกไปอ่านหนังสือสถานที่ที่เหมาะจะอ่านหนังสือมีที่ไหนบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นการเล่าถึงตอนที่อยู่ที่ประเทศไทยเนาะประมาณ7 ปีเนี่ยเราก็ปกติแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบถือหนังสือติดไม้ติดมือตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะเดินทางหรือแม้แต่การแบบนั่งอ่านนั่งทานร้านอาหารบางทีถ้าเกิดไปคนเดียวก็จะมีหนังสือติดมือไปเอาไว้นั่งอ่านใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาหลังจากเนื่องจากว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะก็ทำงานประจำใช่ไหมคะก็6 โมงทุ่มนึงเนี้ยหลังเลิกงานบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยแต่เราก็ยังไม่อยากจะกลับบ้านเนี้ยค่ะเราก็จะไปหาที่นั่งทานอาหารหรือไปนั่งฟังเพลงเนี้ยค่ะวันนี้ก็เลยมีลิสต์ของเรียกว่าถ้าใครกำลังมองหาการเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านหนังสือโดยที่แบบก็ก็อยากอยู่คนก็อยากอ่านหนังสือคนเดียวนะแต่ก็ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวขนาดนั้นอยากมีเรียกว่ามี background noise เป็นคนพูดคุยกันหรือเป็นดนตรีพอๆเงี้ยนั่งฟังเนี่ยก็คิดว่าถ้าจะแนะนำใน6แห่งนี้นะคะที่อยู่ในตัวเมืองแล้วก็ค่อนข้างเดินทางสะดวกก็ต้องบอกว่าฝ้ายเป็นคนไม่ขับรถเนาะคือไม่ชอบขับรถอะมีใบขับขี่แต่ไม่คิดจะขับนะคะดังนั้นเนี่ยสถานที่ที่ฝ้ายเดินทางก็จะค่อนข้างเข้าถึงได้ด้วยรถไฟฟ้าหรือว่าก็นั่งรถแท็กซี่ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะถึงดังนั้นเนี่ยขอไล่ลำดับจากสิ่งที่เรียกว่าที่ชอบน้อยสุดไปถึงมากที่สุดนะคะโดยแต่ละอันที่เนี่ยก็จะมีแบ็กกราวด์ของแต่ละแห่งนะคะเผื่อใครชอบก็อาจจะแวะเวียนไปดูได้นะคะที่แรกเนี่ยก็คือชื่อว่า Woodshed นะคะก็เรียกว่าอยู่ในทางฝั่งสุขุมวิทนะคะฝั่งที่คิดว่าค่อนข้างไกลบ้านหรือว่าไกลจากที่ทำงานของฝ้ายที่อยู่ตรงสาทรนิดหนึ่งนะคะ Woodshed เนี่ยก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีส่วนที่เป็นอาหารด้วยนะคะแล้วก็มีส่วนที่เป็นโซนนั่งดริงนะคะซึ่งก็เรียกว่าไวฟ์หรือบรรยากาศของร้านเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนนั่งอยู่ในกระท่อมฟังเพลงแล้วก็เรียกว่าตรงส่วนที่เป็นส่วนนั่งดริงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ใหญ่มากค่อนข้างแนบชิดกันในการนั่งโต๊ะใกล้ๆกันเนี่ยก็จะรู้สึกเจอกันได้แล้วก็มีส่วนที่เป็นบาร์นะคะให้นั่งแล้วก็นั่งคุยกับบาร์เทนเดอร์ได้นะคะทีนี้สิ่งที่ไม่ชอบของ Woodshed เนี่ยก็คือว่าการที่เขาก็จะมีดนตรีสดนะคะที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแบบมีเปียโนด้วยหรือว่าเป็นแค่เครื่องสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าใครชอบแนวดนตรีสดเนี่ยวูดเชดก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องค็อกเทลนะอันนี้ก็ต้องบอกอีกเหมือนกันว่านิสัยเนี่ยถึงแม้เป็นคนชอบไปนั่งอยู่ตามผับตามบาร์ตอนกลางคืนแล้วแบบเที่ยงคืนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่คนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนาะคือไปก็จะเป็นสั่งแต่ม็อกเทลนะคะไม่สั่งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็จะเรียกได้ว่าเวลาไปพวกนี้บาร์เทนเดอร์หรือพนักงานเดี๋ยวจำไม่ได้เพราะว่าจะเป็นผู้หญิงที่มานั่งอ่านหนังสือคนเดียวในผับหรือในบาร์โดยที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องเครื่องดื่มนะคะอย่างของบูดเชนเนี่ยก็มีตัวที่ดังๆอยู่เหมือนกันนะคะที่เป็นที่อันที่ชอบมากที่ตอนไปกับเพื่อนแล้วก็เห็นเขาดื่มเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนมันชินนามอนเผานิดๆอะค่ะซึ่งก็หอมดีนะคะซึ่งเชื่อว่าค็อกเทลของร้านเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นค็อกเทลแบบตัวแนะนำในแต่ละซีซั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นที่ถ้าใครชอบดนตรีสดเลยนะแล้วเป็นเครื่องดนตรีสายแล้วก็เรียกว่าได้กลิ่นอายของเหมือนกระท่อมไม้อะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นไม้อะไรอันนี้เพราะว่าชื่อร้านมันก็ค่อนข้างชัดคือ Woodshed ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนให้บรรยากาศเหมือนยุโรปเหมือนกันนะคะแบบเหมือนกระท่อมเหมือนคือตอนไปเข้าไปรู้สึกเหมือนตอนที่ไปเหมือนเที่ยวพวกแซมัตอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าตรงสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นโซนของเขามัทเทอร์ฮอร์นอย่างเงี้ยค่ะในท็อปบอโรน ก็คือเข้าไปจะรู้สึกถึงความแบบที่นั่งเป็นเบาะมาเป็นไม้แล้วก็มีหมอนบางๆรองแล้วก็โต๊ะเป็นโต๊ะไม้เตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะต้องจองนิดนึงเพราะว่าสถานที่ไม่ได้กว้างขวางมากนักนะคะก็อันนี้ก็อาจจะเหมาะสมแล้วก็เพียงแต่ว่าถ้าช่วงตีเล่นเนี่ยก็คงเป็นช่วงที่แบบก็ต้องฟังเพราะเสียงก็จะค่อนข้างดังนะคะหรือไม่งั้นก็ต้องไปนั่งตรงโซนที่เป็นบาร์ที่เป็นคุยกับบาร์เทนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแนะนำนะคะที่ในที่นี้นะคะตรงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็อันดับที่5นะคะอันดับที่5เมื่อกี้อันดับที่6อันดับที่5เนี่ยก็คือเวสเปอร์นะคะที่ตรงสีลมนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ใกล้ๆที่ทำงานคือเรียกได้ว่าการไปหอบของฝ้ายเนี่ยคือหลังจากเลิกงานแล้วเหนื่อยหรือว่าเจอลูกค้าพูดเยอะแล้วก็อยากจะไปนั่งฟังเพลงดีๆอะไรเงี้ยหรือว่ากินอาหารกินดื่มค็อกเทลอร่อยๆดื่มม็อกเทลอร่อยๆเนี่ยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น
ร้านที่ชื่อเวสเปอร์แล้วก็อยู่ใกล้ๆนะคะแถวที่ทำงานก็คือเดินไปได้นะคะตรงสารแดงนะคะเวสเปอร์เนี่ยก็จะมีอาหารด้วยนะคะไม่ใช่แค่เป็นเครื่องดื่มอย่างเดียวนะคะซึ่งก็จะมีบาร์ที่นั่งตรงเนี้ยตรงเวสเปอร์เนี่ยที่ชอบเพราะตอนที่ไปเนี่ยจำได้ว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงแล้วก็ก็เลยได้มีการคุยกันเนาะว่าความเรียกว่าความเรียกว่าผู้หญิงในโลกของผู้ชายที่ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีภาพจำว่าบาร์เทนเดอร์ต้องเป็นผู้ชายแล้วก็มีการคุยกับเขาว่าเป็นยังไงบ้างการฝึกบาร์เทนเดอร์คืออะไรยังไงแล้วก็คิดว่าก็มีบทสนทนาแหละเพราะว่าเข้าใจว่าเวลาคนไปคนเดียวเนี่ยบาร์เทนเดอร์ก็จะชวนคุยหรือว่านู่นนั่นนี่ถามถ่ายเนี่ยซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เวลคัมนะคะเป็นมิตรแล้วก็ทำให้ถึงแม้มาคนเดียวก็จะไม่รู้สึกออกวอร์ดไม่รู้สึกแบบทำไมฉันมาคนเดียวรู้สึกแบบไม่มีคนคบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีการคุยกับบาร์เทนเดอร์ร้านเวสเปอร์นี่ก็อาหารก็อร่อยนะคะก็ถ้าใครไม่ได้ทานอาหารเย็นจะไปฝากท้องแล้วก็นั่งดื่มต่อก็ได้เหมือนกันนะคะต่อจากนั้นนะคะอันดับที่4นะคะอันนี้จะค่อนข้างหรูหรานิดนึงเพราะว่า2ร้านที่ว่าเนี่ยเวสเปอร์กับวูดเชนก็เรียกว่าอยู่บนพื้นดินเนาะอยู่ชั้นอยู่บนถนนนะคะแล้วก็เป็นห้องเป็นแบบเป็นร้านที่ปิดมิดชิดเนาะแล้วก็เรียกว่าโลเคชั่นอาจจะไม่ได้มีวิวอะไรให้ดูนะวิวไม่สวยอย่างนี้แล้วกันดังนั้นอันดับที่4เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าจะพาทุกท่านขึ้นไปที่สูงนะคะคือไปรูปท็อปบาร์นะคะตั้งแต่รูปท็อปบาร์เนี่ยก็จะเป็นที่ซีล็อกโคนะคะหรือที่โรงแรมเลอบัวที่จะเป็นโดมทองนะก็อยู่ฝั่งแถวแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าอย่างที่บอกนั้นถิ่นฝ้ายถิ่นแถวบ้านเด็กฝั่งทนนะคะแล้วก็อยู่สาทรมาอยู่สาทรอยู่สีลมมาเกือบตลอดชีวิตนะคะแต่เรียนมัธยมมหาลัยนะคะจนทำงานนะคะดังนั้นซีล็อกโคเนี่ยก็จะเป็นก็ต้องบอกราคาแพงอยู่นะคะเพราะว่ามันในเรื่องของค่าสถานที่เรียกว่าขนาดกินม็อกเทลที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยก็สตาร์ทที่แก้วละเกือบ500ได้มั้งคะซึ่งดังนั้นก็จะเน้นว่ากินไม่กี่ดริงพออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งส่วนใหญ่เวลาไปเนี่ยก็ไปเร็วอะไปแต่2 ทุ่มอะไรเงี้ยคือไม่ใช่เวลาที่ถ้าเกิดคนไปเที่ยวกลางคืนจะเริ่มไปเที่ยวกันตั้งแต่2 ทุ่มอันนี้คงไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ซิล็อกโคเนี่ยก็คือในเรื่องของดนตรีอย่างเมื่อกี้ของวูดเชดจุดเด่นก็คือมีดนตรีสดใช่ไหมคะส่วนเวสเปอร์นี่ไม่มีเนาะเป็นเปิดเพลงธรรมดาไม่ได้มีจุดเด่นค่ะในเรื่องของดนตรีขนาดนั้นนะคะส่วนซิล็อกโคเนี่ยก็แล้วแต่วันเนาะว่าไปวันไหนบางวันก็จะมีการแสดงสดเหมือนกันแต่วันที่เหลือก็จะการเปิดเพลงซึ่งสไตล์เพลงบางวันไฟก็ไม่ค่อยชอบเพราะเป็นคนค่อนข้างคอแจ๊สเนาะแต่บางวันเขาก็จะเปิดเป็นเทคโนบ้างหรืออิเล็กโทรหรืออย่างเงี้ยที่ก็ค่อนข้างจะมีฝรั่งเยอะมากๆเลยซิลโคนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเหมือนไปผ่อนคลายเนาะจากการทำงานหรือจากการอยู่ในห้องแอร์จากการอยู่ในรถตลอดวันเนี่ยก็ซิลโคเนี่ยก็จะทำให้มีพื้นที่นะคะมีวิวให้ดูในภาพกว้างเนาะเราอยู่บนตึกสูงก็จะเห็นว่าตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะเห็นตึกนู่นตึกนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คือของฝ้ายเนี่ยก็จะมีการเหมือนคือถ้าวันไหนลมแรงเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งข้างในตัวตึกเนาะแล้วก็ค่อยออกมาเดินชิลข้างนอกบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งอ่านต่อในนั้นก็เรียกว่าซิลโคเนี่ยก็คงไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าแพงแต่ว่าในวันที่รู้สึกว่าวันนี้อยากเห็นอะไรในมุมกว้างอยากมองโลกในอีกมุมหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงระดับผิวดินแล้วเนี่ยก็จะไปซิลโคนะคะที่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันเนาะบางวันอาจจะต้องจองถ้าเกิดไปวันศุกร์เสาร์อะไรอย่างนี้นะคะอันดับที่3อันนี้เป็นแนะนำมากๆเพราะเราไปบ่อยเรียกว่านึกอะไรไม่ออกก็จะไปตรงนี้นะคะพอๆกับอีกอันดับหนึ่งอันนี้อันดับ3เนี่ยเป็นเพราะว่า1ก็คือโลเคชันเนี่ยก็อยู่ตรง BTS ช่องนนทรีเลยก็คือ House on สาทรนะคะที่ก็เป็นเหมือนทุกคนที่ขับรถผ่านถนนสาทรก็คงจะจำเห็นภาพเนาะที่เป็นเหมือนเป็นบ้านโบราณอยู่ท่ามกลางตึกสูงๆรอบด้านเลยตึกมหานครอย่างเงี้ยที่เพิ่งสร้างใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหญ่ๆเป็นแกรนด์โอเพนนิ่งของกรุงเทพเนี่ยก็คือHouse on สาทรเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งก็เป็นบ้านโบราณที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะคะแล้วก็บาร์ข้างในเนี่ยก็มีทั้งส่วนที่เป็นนั่งข้างในนะเป็นแบบบ้านไม้เก่าๆนะคะเหมือนสไตล์วิมานเมฆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบาร์เป็นสไตล์ที่แบบเป็นให้อารมณ์เหมือนไม้อันนี้ค่ะฝ้ายรู้สึกให้อารมณ์เหมือนบูชเชดนิดนึงก็คือเป็นไม้ตกแต่งแบบเป็นไม้เป็นหลักเนาะมันก็ให้ความหรูหรานะคะแต่ว่าก็มีส่วนนั่งข้างนอกด้วยนะเป็นสวนซึ่งถ้าตอนนั้นถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยก็คงจะปิดแต่ว่าถ้าเกิดในฤดูร้อนหรือหน้าหนาวเนี่ยทั่วไปเนี่ยก็จะเปิดให้เข้าไปนั่งได้นะคะเพียงแต่ว่าก็อาจต้องเช็คสถานการณ์นิดนึงเพราะบางที House on สาทรเนี่ยก็จะมีคนมาเมาส์ปิด
ทั้งร้านจัดงานแต่งอะไรทำนองนี้ท่านเคยไปเจอกันแล้วเข้าไม่ได้เพราะว่ามีงานแต่งอะไรอย่างนั้นนะคะก็ House on สาทรเนี่ยก็แนะนำว่าไปดริงก์เพราะว่าอาหารเนี่ยก็เคยไปกินแล้วไม่อิ่ม รู้สึกไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดยกเว้นเป็น afternoon tea อันเนี้ยค่ะถ้าเกิดไปตอนบ่ายเงี้ยสัก afternoon tea ก็น่าจะอิ่มอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอาหารเย็นเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่การไปนั่งโซนที่เป็นโซนนั่งดริงก์เนี่ยแล้วก็มีสแน็คนิดหน่อยเนี่ยอันนี้เพื่อว่าน่าจะเหมาะกว่าแล้วก็เหมาะกับการอ่านหนังสือมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าที่ไม่ค่อยชอบคือเพลงของเขารู้สึกว่าเพลงมันไม่คลาสสิกอะเพลงมันค่อนข้างออกไปแนวเทคโนนิดนึงหรืออิเล็กโทรอะไรอย่างเงี้ยคือบอกไม่ถูกไม่ใช่แนวที่ชอบขนาดนั้นแต่ว่าเนื่องจากโลเคชันมันใกล้ที่ทำงานคือเดินไปได้เลยหลังเลิกงานนะคะแล้วก็แล้วก็เหมือนชอบบ้านอะชอบบ้านโบราณชอบความคลาสสิกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปบ่อยมากตรงนั้นมันใกล้ที่ทำงานใกล้ทั้งที่ไปนวดเฮลแลนด์ทั้งอะไรพวกนี้ค่ะก็เลยเป็นที่เราไปบ่อยแล้วก็ไปเหมือนนึกอะไรไม่ออกก็ไปตรงนี้ก่อนก็ไปนั่งดื่มจิบม็อกเทลอ่านหนังสือไปอะไรอย่างเงี้ยให้จบนะคะซึ่งมีบางครั้งเนี่ยก็ได้นั่งที่บาร์หรือบางครั้งก็นั่งเป็นโต๊ะเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะคะจำได้มีครั้งหนึ่งเนี่ยไปเจอหมิวลลิตานะคะที่ก็เป็นดาราสมัยเรียกว่าเป็นรุ่นพี่เตรียมด้วยสมัยนู้นเลย20-30 ปีก่อนนะคะที่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็เจอพี่หมิวในร้านจำได้ว่าเอาหนังสือให้พี่หมิวเซ็นด้วยนะคะน่าจะเป็นหนังสือของคาฟค่าถ้าจำไม่ผิดคือเอาไปคือเรียกได้ว่าเหมือนอย่างที่บอกไม่มีอะไรติดตัวมากมีแค่กระเป๋าใช่ไหมคะแล้วก็หนังสือเล่มนึงเวลาเจอคนดังเนี้ยก็เนี้ยค่ะขอช่วยเซ็นให้หน่อยนะคะหน้าแรกก็เปิดไปแล้วก็ให้เขาเซ็นอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นเหมือนกันก็จำได้ว่าเจอเนี่ยก็มีพี่หมิวราริตาที่เจอที่ร้านเนี่ย House on สาทรนะคะแล้วก็มี Modern Dog นะคะป๊อต Modern Dog นั้นแต่ฉันเจอตอนร้านหนังสือดอกหญ้าสมัยเด็กๆเลยก็หนังสือเรียนมปลายอะไรค่ะเปิดให้พี่ป๊อต Modern Dog เซ็นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่านี่ได้เจอคนที่ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะก็ House on สาทรนี่ก็อาจจะมีเรื่องของลืมบอกไปว่าอย่างซิลโคกับ House on สาทรเนี่ยก็จะมี dress code นะคะคือว่าต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนึงก็คือคิดว่าผู้ชายคงเสื้อเชิ้ตปกติเนาะคงไม่ใช่เสื้อยืดอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ประมาณนี้ได้แล้วหรือชุดทำงานทั่วไปได้เพียงแต่ว่าเขาจะเน้นเรื่องรองเท้าว่าให้ใส่รองเท้าที่แบบไม่ใช่รองเท้าฟิฟฟลอปไม่ใช่รองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก้อนนี้ก็จะมีบางร้านที่จะค่อนข้างเคร่งเรื่องการแต่งตัวนิดนึงนะคะก็อาจจะคิดว่าถ้าเกิดชุดหลังจากชุดไปทำงานเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยน่าจะไปได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแนวกลุ่มที่แต่งตัวสบายๆแคชชวลมากๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีการใส่แจ็คเก็ตทับนิดนึงใส่เบลเซอร์ทับนิดนึงอันนี้ก็จะเข้ากับร้านพวกนี้ได้นะคะส่วนร้านที่2นะคะอันนี้ที่ชอบเพราะว่ามันมีทั้งวิวดีแล้วก็เพลงดีคือชอบเพลงที่ดีกว่า House on สาทรเยอะนะคะก็จะเป็นชื่อว่าแบมบูบาร์เนาะอันนี้ก็เป็นร้านดังอยู่แล้วนะคะเป็นอยู่ในโรงแรมใช่ไหมใช่แมนดารินนะคะนั้นตรงนี้ก็คือแบมบูบาร์เนี่ยก็จะติดแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ก็ต่างจากซีลาโค้งที่ว่าแบมบูบาร์อยู่บนพื้นดินเนาะอยู่ระดับพื้นดินไม่ได้อยู่บนตึกสูงนะคะแต่ว่ามีริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่พอเบื่อนั่งฟังฟังเพลงกับเบื่อก็ออกมาเดินชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนได้นะคะอันนี้ไฟก็ชอบมากเลยแล้วก็แบมบูบาร์เนี่ยข้อดีมากคือเพลงค่ะคือถ้าเกิดใครเป็นคอเพลงแจ๊สนะคะเพลงแจ๊สที่แบบพลังเสียงดีๆนักดนตรีเก่าๆนะคะและเป็นฝรั่งแบบหมดเลยในการที่มาแสดงส่วนใหญ่ถ้าจำไม่ผิดเวลาไปก็เจอฝรั่งเป็นส่วนใหญ่ที่เป็นนักดนตรีนะคะแล้วก็นักร้องด้วยก็ประทับใจมาก With you, my love มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ชอบมากเลยคือเหมือนเขาจะจำเราได้แหละเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องบอกงี้ว่าแบมบูบาร์เนี่ยมันอยู่ในโรงแรมเนาะดังนั้นมันก็จะมีแขกที่หลากหลายทั้งแขกที่เป็นของโรงแรมอยู่แล้วกับแขกข้างนอกนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยแปลกถ้าจะเจอแขกที่ในโรงแรมแล้วเขาเอาหนังสือมานั่งอ่านด้วยซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ที่เจอไม่บ่อยที่แบบเวลาให้ไปตามผับตามชื่อที่กล่าวมาแล้วก็เจอคนนั่งอ่านหนังสือเหมือนกันอันนี้คือมีครั้งเดียวเนี่ยที่เจอที่แบมบูบาร์แล้วก็ประทับใจครั้งแรกแล้วคือเจอชายหนุ่มนั่งอ่านหนังสืออยู่ในบาร์ใช่ไหมคะแล้วก็นั่งฟังเพลงแจ๊สคือนั่งโต๊ะตรงข้ามกันเนาะเสร็จแล้วเด้งที่2ที่ประทับใจคือหนังสือที่เขาอ่านคือมุราคามิมุราคามิค่ะซึ่งวันนั้นไฟก็เอามุราคามิไปอ่านด้วย
น่าจะเป็นหนังสือชื่อ Wind Up Bird ก็คือเป็นบันทึกนกไข่ลานอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วคุณผู้ชายเนี่ยก็อ่านหนังสือมุราคามิเหมือนกันแต่อ่านอีกเล่มหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรนะ After Dark อย่างเงี้ยอย่างประมาณเนี้ยค่ะซึ่งพอไปแบบเห็นเขาแล้วก็แบบเอ้ยนั่งอ่านมุราคามิเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบหลังจากนั้นพอช่วงที่แบบพักการแสดงอะคือว่าวงดนตรีแจ๊สเนี่ยเขาจะเริ่มมีเวลาเริ่มเนาะจำไม่ผิด3 ทุ่มที่เริ่มแสดงเนี้ยค่ะเราก็ระหว่างที่นั่งฟังเนี่ยก็เหมือนก็จะไม่ลุกเนาะเวลาเขาแสดงแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์อะไรเงี้ยร้องเพลงเงี้ยเราก็จะนั่งฟังกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขาหยุดพักวงเนี่ยเราก็จะสามารถเคลื่อนตัวได้อะไรเงี้ยเดินออกไปเข้าห้องน้ำได้เราก็เดินไปทักคุณผู้ชายคนนี้ค่ะแล้วก็ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าอ่านหนังสือเหมือนกันเลยนู่นนั่นนี่ชอบมุราคามิเหรออะไรอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่พวกคนต่างชาติหรือเฉพาะเยอรมันเนี่ยเขาถ้าชอบมุราคามิเนี่ยเขาจะชอบแบบชอบมาก แล้วก็จะมีประเด็นให้คุยได้ยาวเลยค่ะคุยกันนู่นนั่นนี่ชอบเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าก็ไปนั่งคุยกันว่าแบบว่าเนี่ยเราอ่านเล่มนี้แล้วก็เลยมีการคุยกันในเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วก็ impact จากการอ่านอันนี้ค่ะซึ่งเขาก็เหมือนเป็น expat เนาะก็มาทำงานอยู่ในกรุงเทพประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวกลับไปประเทศบ้านเกิดเขานะคะน่าจะก็หนุ่มอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เลยคุยกันนิดนึงนะคะก็เป็นแบบนั้นตอนที่อยู่ไปแบมบูบาเนี่ยก็แพงอยู่นะคะแต่ว่าถ้านานๆครั้งไปทีแปลว่าทั้งคุณภาพในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ในเรื่องของดนตรีเนี่ยยืนหนึ่งมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าก็จะมีเรื่อง dress code นิดหนึ่งว่าต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เราก็มีการเราก็พนักงานน่ารักมากเลยเวลาเราอ่านหนังสือมีครั้งนึงเราไปหลายรอบเนาะเขาจะจำเราได้ระดับนึงแหละว่าเป็นผู้หญิงไทยมานั่งอ่านหนังสือคนเดียวนั่งฟังเพลงแล้วจะนั่งโต๊ะมุมคือไฟได้โต๊ะมุมที่ติดกับเวทีพอดีค่ะเป็นมุมที่แบบนั่งได้2 คนเลยก็นั่งคนเดียวตลอดตรงนั้นมีครั้งหนึ่งแบบกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่แล้วเขาปิดไฟเริ่มแสดงแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะนักงานเขาก็แบบเอาเหมือนไฟอะที่เอาไว้ติดกับหนังสืออะค่ะมาให้เพื่อให้หนีบเป็นหนังสือแล้วอ่านให้เห็นไฟตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้อ่านหนังสือได้มีแสงสว่างพอคือน่ารักมากเลยประทับใจนะคะก็เลยรู้สึกว่าก็สนุกดีแล้วบางทีก็พนักงานเขาก็ชวนคุยนู่นคุยนี่เหมือนกันในแต่ละวันหรือมีบางครั้งที่เราก็บางทีก็ไม่ค่อยเรียบร้อยตอนนั่งฟังเพลงแจ๊สเนี้ยตอนเขาเล่นเพลงแบบFly Me to the Moon อะไรอย่างเงี้ยหรือเพลงแจ๊สแบบสมัยที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการแบบนั่งโดยเอาเหมือนมันเป็นคล้ายโซฟานุ่มๆเนาะเราก็มีการเอายกขาเอาเท้าวางบนเบาะอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเราใส่กางเกงก็ไม่โป๊ใช่ไหมแต่พนักงานก็แบบมีเดินมาทักคุณผู้หญิงคะนั่งให้เรียบร้อยด้วยค่ะห้ามเอาขาขึ้นบนเก้าอี้แล้วก็แบบเอ่มนี่มันอะไรกันเนาะแต่ก็โอเคแหละก็โอเคก็เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามเนาะก็ทำตามนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นอันดับที่2ที่ชอบเพราะว่าทั้งเพลงทั้งบรรยากาศนะคะแล้วก็วิวอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวพนักงานก็ใส่ใจลูกค้าที่เข้าไปดีนะคะส่วนอันดับ1เลยนะคะคือมูชัวบาร์ค่ะซึ่งก็เป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็นที่ไฟไปบ่อยมากมากแทบอาทิตย์ละครั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง2-3 ครั้งด้วยซ้ำเพราะว่าทำเลดีเนาะอยู่ตรงข้ามกับเอ็มโพเรียมเอ็มโคเทียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งรถไฟไปลงพร้อมพงษ์ใช่ไหมนะไม่ได้จะลืมไปแล้วใช่น่าใช่ตรงพร้อมพงษ์เนาะก็คือเป็นสถานีเดียวเอ็มโคเทียแต่ว่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็เป็นบาร์ที่เรื่องวิวอะไรวิวไม่ดีไม่มีอะไรให้ดูเพราะเป็นเหมือนชั้นห้องเล็กๆที่อยู่ในตึกเนาะที่เดินเข้าไปในซอยนิดนึงก็ถึงแล้วนะคะไม่กี่ร้อยเมตรทีนี้เข้าใจว่าเเพลงคือเพลงชอบมากเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นสองเรียกว่า2 เฟสเนาะในตอนกลางคืนก็คือว่ามีทั้งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแบบ1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นวงที่เล่นเป็นแจ๊สเล่นเป็นนี่ไปบ่อยจนรู้จักนักดนตรีตอนนั้นสมัยนั้นคือคุณเบนจามินเนี่ยเขาจะเล่นดนตรีแจ๊สเป็นฝรั่งมาจากนิวยอร์กอันนี้สนิทค่ะเป็นเพื่อนกันบน Facebook อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แล้วส่วนใหญ่เราไปบาร์เนี่ยเขาจะไปหลังจากเรียนไวโอลินคือทุกวันเสาร์เนี่ยเรียนไวโอลินที่หอศิลป์แล้วเนี่ยตอนเย็นก็ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเนี่ยเราก็จะแวะไปนั่งกินที่มูชัวบาร์ก็เรียกว่าพอไปเนี่ยก็จะไปทั้งไวโอลินเลยคือเครื่องไวโอลินไปซึ่งก็เคยมีเหมือนกันที่เวลาเราไปร้านพวกนี้อย่างวูดเชดเนี่ยก็เหมือนกันกับมูชัวบาร์เนี่ยที่มีบางครั้งคนของร้านเนี่ยเขาเข้าใจว่าเราเป็นนักดนตรีมาแสดงสดเราก็เลยไม่ใช่นักดนตรีมาเป็นแขกมานั่งฟังยังแต่แค่เล่นดนตรีด้วยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างร้านมูชัวบาร์เนี่ยเบนจามินเนี่ยเขาก็คุณเบนจามินก็บอกว่า
เฮ้ยยูมาสีวลีนด้วยกันไหมอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยกันไหมแบบฟิชเชอริงกันตอนเย็นเงี้ยแล้วเราก็ไม่ค่ะดิฉันเป็น beginner เดี๋ยวแขกหนีหมดอะไรอย่างนี้นะคะนั้นเนี่ยก็นักดนตรีเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็มีพอตอนช่วง6 โมงถึง3 ทุ่มอะไรเงี้ยก็จะเป็นนักดนตรีประมาณแจ๊สเนาะเป็นแบบเป็นนั่งฟังคลอไปเรื่อยๆแต่พอจาก3 ทุ่มไปก็จะเป็นวงที่อย่างวงของคุณที่ร้องเพราะมากเนี่ยผู้หญิงกับเขาจะมีมือกีตาร์คนที่คุณสองถ้าจะไม่ผิดนะคะก็เรียกได้ว่าไปบ่อยจนเขาน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณเจ้าของร้านถ้าจะผิดชื่อคุณบาร์ใช่ไหมคะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยเขาก็ใส่ใจนะเขาก็มาชวนเราคุยนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างบริการดีไหมครับนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อพนักงานที่ร้านจำเราได้เกือบทุกคนอย่างที่บอกเขาว่าเป็นผู้หญิงที่มาคนเดียวบ่อยๆแล้วก็มาพร้อมเครื่องเล่นดนตรีคือไวโอลินแล้วก็มาพร้อมนั่งอ่านหนังสือคนเดียวแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดนี้บวกกันมันเลยมีความเป็นเอกลักษณ์มากพอมาถึงเขาก็จะรู้เลยว่าจะดื่มอะไรก็ไม่ต้องสั่งก็แบบว่าบาร์เทนเดอร์รู้ทำให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมีบางครั้งที่เรานั่งที่บาร์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบมีคนชวนดื่มมาเอาเงี้ยคืออันนี้ไม่ได้เป็นชวนในเชิงจีบนะทั่วๆไปเลยคือมีบางครั้งที่มีแก๊งฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะเยอะๆมากันเป็นกลุ่มเขาก็ชวนเอาอยู่มาคนเดียวเหรออันนี้เลี้ยงดริงคือจ่ายดริงให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นช็อตเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราจะแบบน่าจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะน่าจะเมาหมดแล้วอย่างเงี้ยคุณผู้หญิงกลุ่มใหญ่มากเป็นเอ็กแพคอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกินด้วยกันสี่อะไรเงี้ย บาร์เทนเดอร์จะแบบพยักหน้าว่าเดี๋ยวทำให้แล้วเขาก็เอาเหมือนเป็นน้ำหวานน้ำเชื่อมให้เรากินแต่ใส่แก้วช็อตมาอะไรอย่างเงี้ยคือบาร์เทนเดอร์ที่ร้านก็จะแทบจะจับเราได้รู้ว่าเราดื่มอะไรไม่ต้องสั่งเขาจะเราจะสั่งอันนี้ประจำที่เป็นม็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็จะบอกแค่ว่าถ้าไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยมันก็มันก็ในบางครั้งมันก็จะมีคนเข้ามาทักเนาะหรือเข้ามาจีบอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งก็อาจจะต้องมีวิธีการในการบอกว่าคือที่มาอ่านคนเดียวเนี่ยเพราะอยากอยู่คนเดียวนะไม่ได้อยากคุยกับใครไม่ได้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าแล้วแต่ถ้าเกิดวันไหนคุณอยากจะคุยก็คุยกันได้นะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างน้อยเวลาเราไปไหนคนเดียวหรือไปร้านคนเดียวเนี่ยเราก็จะเน้นให้คนของร้านบาร์เทนเดอร์หรือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเขาจำเราได้ไม่ว่าจะเป็นผ่านการคาแรคเตอร์แบบนี้หรือแม้แต่การทิปเราก็จะทิปหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยทำให้เวลาเราไปเนี่ยเขาก็จะรู้แหละว่าเรามาคนเดียวนะเวลากลับเราควรจะต้องกลับคนเดียวคือไม่ใช่ให้ใครมาลากเราไปได้แล้วอย่างหนึ่งเราก็ไม่เมาอยู่แล้วด้วยนั้นการจะลากเราไปไหนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยอย่างบูโชบาเนี่ยเราอ่านมาร์กาเร็ตแอดวูดจบทั้งเล่มเอาเงี้ยคือหลายร้อยหน้าเนี่ยนั่งอ่านไอแดมแฮนด์เมดเทลอะค่ะในเรื่องนี้ค่ะไอเล่มนั้นแหละที่คนอ่านเยอะเนี่ยก็อ่านที่มูชวาจนจบเล่มเลยมั้งตั้งแต่ต้นจนจบเพียงแต่ว่าเวลาเราหยิบหนังสือไปอ่านเนี่ยเราอ่านเป็นภาษาเยอรมันเนาะก็จะมีคนที่แบบเข้ามาทักเข้ามาถามแล้วว่าอ่านหนังสืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบางครั้งที่เจอคนไทยที่อ่านภาษาเยอรมันออกก็มีเหมือนกันก็มีการแลกคอนแทคกันไว้ก็มีการคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็สนุกดีละกันนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าใครกำลังมองหาเนาะสถานที่ที่เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศการอ่านหนังสือนะคะที่แบบอยากอยู่คนเดียวแหละแต่ก็ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวขนาดนั้นแบบอยู่บ้านเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีอารมณ์นั้นที่แบบว่าอยู่คนเดียวอยู่บ้านเนี่ยมันก็เริ่มจะเฉาๆแล้วขอไปอยู่คนเดียวบ้างแต่ในสถานที่ที่มีคนเยอะๆได้เห็นมูฟเมนต์ได้เห็นคนเฮฮาได้เห็นคนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ไปเต้นกับเขาเหมือนกันเวลาตอนที่มันดึกๆแล้วเนี่ยเราก็หยุดอ่านหนังสือหลังจากหมดเพลงแจ๊สเราก็ไปเต้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบพวกเพลง Oasis พวกเพลงร็อกต่างๆเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่าเป็นการเหมือนปรับเปลี่ยนบรรยากาศอะไรค่ะที่เราก็ถ้าเกิดอ่านหนังสือก็อ่านได้อยู่นะเงี้ยค่ะหรืออย่างมูโชบาเนี่ยคุณบาสถ้าเป็นที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็มาทักเราเหมือนกันว่าแบบคุณเป็นคนที่สองไหมคนที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมรู้จักว่ามานั่งอ่านหนังสือในบาร์คือคนแรกคือเพื่อนเขาคนที่สองคือเราอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่ถ้าใครไม่ไม่รังเกียจการคุยคนแปลกหน้าหรือชอบในการบรรยากาศแบบนี้ไฟก็แนะนำว่าไปเลือกสถานที่บาร์ที่เราสะดวกใจจะไปใกล้บ้านอะไรเงี้ยหรือยังไงที่มันสะดวกกับเรานะคะแล้วก็ลองเข้าไปดูว่าเราจะหามุมที่มันเป็นของเราได้ไหมที่ว่าถ้าเกิดไปคนเดียวแล้วมันก็อยู่ดึกๆเนี้ยมันก็ไม่เกิดอันตรายเพราะว่าคนในร้านเนี่ยเขาก็พอจะ
รู้จักเราในระดับหนึ่งว่าเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สำหรับผู้หญิงเนาะถ้าเกิดไปคนเดียวก็จะให้ระวังตรงนั้นนะคะดังนั้นถ้าทัวร์นะคะก็อย่างที่บอกว่าที่ชอบที่สุดเลยคือมูโชบาเพราะสถานที่ไปง่ายรถไฟฟ้าเดินนิดเดียวถึงนะคะแล้วก็เพลงดีนะคะแล้วก็คิดว่าพนักงานเนี่ยก็ไม่เวอร์วังเรียกกันคือไม่ได้มีเดสโค้ดอะไรที่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยขนาดนั้นอันนี้สบายมากเลยนะคะแล้วก็มีฝรั่งค่อนข้างเยอะเลยวัยรุ่นไทยมีบ้างดาราก็เยอะเพราะว่าเหมือนอันนี้เห็นปอมแปมไปบ่อยเราเคยเจอป๊อปอาริยาที่นั่นเจอศักดิ์สิทธิ์แท่งทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แก๊งพวกเนี่ยต้าเหนิงอ่ะพวกแก๊งดังนั้นอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้จักนะแต่พอจะบอกได้ว่าตอนนี้มีดารามาเพราะจะเห็นคนเหมือนกรีดกราดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มูโชบาเนี่ยถือว่าเป็นวัยที่น่าจะเหมาะกับหลายๆคนเพราะว่าไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หรูหรานะคะเพราะว่าแบมบูบาร์เฮาส์ออนสาทรซิลโคเนี่ยไปทางหรูนิดนึงแบบจะเยอะสิ่งแต่งตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบมบูบาร์กับแบมบูบาร์ก็จะฝรั่งเยอะนะคะแล้วก็เฮาส์ออนสาทรก็ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ซิลโคนี่ก็เอาไว้ไปเพราะเวลาสำคัญก็พอแพงนะคะแล้วก็ส่วนเวสเปอร์กับวูดเชดเนี่ยไฟว่าก็กำลังโอเคเลยในเรื่องของถ้าหิวด้วยไปกินอาหารแล้วก็นั่งดิ้งต่ออย่างเงี้ยค่ะคิดว่าการอยู่คนเดียวตอนเย็นเนี่ยมันก็ไม่แย่นะไม่รู้สิคือเราก็เป็นคน extrovert นะแต่ว่าเพราะแต่ละวันเจอคนเยอะอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเงี้ยตอนเย็นก็อยู่คนเดียวแต่อยู่คนเดียวแบบที่รู้สึกว่ามีชีวิตคนอยู่ข้างๆบ้านโดยที่ไม่ต้องคุยกับเขาแต่แอบฟังเขาคุยกันอะไรเงี้ยหรือบางทีถ้าเขาเจอเขาคุยกันเรื่องที่เราสนใจเราก็แบบเสนอหน้าไปแนะนำตัวแท็กทายเขาด้วยก็ชวนคุยกันต่ออะไรเงี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแบบหาเวลาที่จะอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็อาจจะเข้าสังคมได้ด้วยนะคะให้เหมาะแต่ละคนก็ขอบคุณที่ติดตามฟลักมิค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ